ที่นะครับขอให้มันหมันร่ำรวยนะครับขอให้ได้เงินเยอะๆรายเยอะนะครับมันเสร็จรายจริงๆครับนี่ได้น้ำแดงมานะครับมันเปลี่ยนสีนะครับเมื่อกี้โยเพจออกสีทองทีนี้ลองไล่เพจสีทองแดงนะครับนี่ครับตัวนี้อัดดูไหมครับนี่นะครับตัวนี้นะครับเราลองไล่ดูครับอันนี้นอนกล่องนะน่าจะหลายตั้งแต่เดือนนี้เดือนมิถุนาครับได้มาจากงานบางนาผมก็เก็บไว้เลยเดี๋ยวเราลองมาใช้ดูสเต็ปผมก็คือโยพยายามใช้เกือบทุกสีดูไล่สีถ้ามันมีสีตัวไหนมันโอเคผมก็จะเก็บไว้เรื่อยๆครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้มันเป็นเบอร์ 3.0 3.5 นะครับไม่ต้องปล่อยมาก 3.5รอน้ำลงสักหน่อยเดี๋ยวเราไล่แถวๆนี้ดูก่อนไม่เห็นตัวเลยถ้ามีเขาต้องซัดนะทั้งหนาวไม่ใช่ธรรมดาโดนตัวนี้ออกเลยโดนนะครับทุกคนสวยงามโดนครับเต็มดูบาทสวัสดีครับผู้ลงกดตึงกันทุกคนนะนี่ครับผมบรรยากาศสุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีปลากันฮะใหญ่ไซส์2 โลไซส์2 โลครับตัวใหญ่ไซส์สวยสีโคนอันนี้เขาเรียกสีโคนโอ้โหสีขนนะครับทุกคน
เอ้ยกัดแล้วเฮ้ยหลุดเฮ้ย หลุดเฉยเลยนี่มันต้องอย่างนี้สีโขนออกมาสีโขนสีโขนของแท้วะของผมตัวเล็กของตัวนี้สีโขน2 ตัวแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยสีโขนสีโขนกัดทุกไม้เอ้ยกัดทุกไม้ตัวนี้มีตัวมีไซส์ตัวนี้มีไซส์ตัวนี้สีโขนอย่าให้มันหลุด3 ตัวครับดูคลิปไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมเคาะไปเรื่อยไมโครจิก10 กรัมนี่ก็มาเร็วๆเลยนะครับก็มาเร็วๆเลยครับโอ้ยหลุดนะทุกคนทุกคนออกทุกคนออกทุกคนออกโธ่มันเต้นชลบุรี
มากๆนะทุกคน เต็มตลอดเลยอ่ะ กว่าจะถึงเล้งๆตัวเดียวหางรถกันร่อนเลยจริง มีบทไม่มีเลยเหรอ ดูผลงานของเราครับตีบนได้ตัวเดียวครับ ตัวเดียวเอาหมึกอ่ะ ว้าว ผมไม่ได้ตีเลยผมไม่ได้เอาเหยื่อไปเลยว่าจะไปตีปลาตั้งใจไปตีปลานี่นะผลงานแล้วมีตรงนี้อีกนิดหน่อยนะทุกคนนิดหน่อยไม่นิดหน่อยนะทุกคน3 โลได้หวานเจี๊ยบนี่นะครับโอเคนี่หุงข้าวเช้านะครับเดี๋ยวสักพักเราจะแกงป่าแล้วทำปลาไปเลยข้าวขึ้นหม้อสวยนะครับส่วนปลาเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีปลาเก๋าแล้วก็สีขนเล็กครับเอาตัวเล็กมาทำกินครับตัวใหญ่ถือกลับบ้านครับ อะไรนะครับ อ๋อนู่นอะมือคนหุงข้าวนะครับตะเร็งนะครับอากาศคนปลิวหุงข้าวนะครับข้าวแกงปลานี่ใส่ข้าวเพิ่มมันก็ดีต้องแบ่งลองท้องกันลองท้องหน่อยก็จะถึงพอดีแหละลุยมากินข้าวครับผม มากินข้าวครับ กินข้าวครับ นุ่มอ่ะเปลี่ยนไปมาเสาร์ที่แล้ว อะไร ตาแกกามตัวใหญ่อ่ะ อ๋อ แกงปลาต้มยำโคตรอ่ะปลาแม่งโคตรมันอะ อร่อยแล้วใช่ครับ 3 โลกว่าเนาะจำได้ตอนแรกนึกว่าปลาเล็กนะนึกตัวเล็กว้าตั้งลำได้กดที่บ่ายเลย กล้องไหนกล้องหน้าบ้านนี่บอก ไม่ได้กล่องไม่ได้ดูก่อนแซ่บเลยแซ่บขาดน้ำปลาปรุงนี้ใส่เกลือผมเยอะนะแล้วใส่น้ำปลาจะโดนนี่ร้อนอยู่นะเดือดร้อนยังไงลงจากหม้อจะเมื่อกี้ไปนอนข้างหลังเลยตอนบ่ายนอนอยู่หาดสองพอลมมาแกถึงย้ายไม่จะหลับก่อน